วันนี้มาขอสปอยน้องเลนฟ้องในเวอร์ชัน In Love เวอร์ชันนี้นะคะก็จะมีทั้งคีย์แคปแล้วก็พวงกุญแจวัสดุที่ใช้ทำเป็น UV resin นะคะชิ้นงานทุกชิ้นทำสีเองกับมือรับประกันความนัวแล้วก็ความเงามันค่ะเรียนผู้ปกครองในอนาคตนะคะทางเราเปิดหาบ้านให้น้องในวันที่9 เดือน 9นี้ที่แอปเขียวหรือถ้าใครไม่สะดวกสามารถส่งข้อความมาหาเราได้เลยค่ะเราอยากติดตะกร้าในตอเหมือนกันแต่คนติดตามต้องครบ 1,000 คนก่อนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็น้องกบด้วยนะ